หนึ่งก็คือชายแดนไทยพม่าที่อยู่ตรงข้ามกับด่านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีรายงานเข้ามานะครับว่าตอนนี้บรรยากาศที่นั่นยังตึงเครียดแล้วก็มีเสียงระเบิดจากฝั่งพม่าหลายครั้งทำให้มีผู้หนีภัยสงครามภัยสงครามชาวพม่ายังคงอพยพเข้าไทยทางด่านบ้านพระเจดีย์สามองค์ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีอย่างต่อเนื่องซึ่งตั้งแต่เวลาประมาณ 10 นาฬิกามีเสียงระเบิดจากฝั่งพม่าเป็นระยะและมีผู้บาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิด 4 คนจำนวนนี้มีพระสงฆ์ชาวพม่าอยู่ด้วยและถูกส่งไปรักษาที่สถานีอนามัยบ้านพระเจดีย์สามองค์ปัญหาขณะนี้ก็คือการรวมผู้หนีภัยที่ยังไม่สามารถควบคุมให้อยู่ในจุดใดจุดหนึ่งได้เพราะมีผู้หนีภัยเข้ามาอย่างต่อเนื่องภาพรวมของสถานการณ์บริเวณด่านพรมแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตอนนี้ยังเป็นปกตินะคะโดยเปิดให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั้งสองฝั่งเดินทางเข้าออกได้ขณะที่กองทัพก็ยืนยันว่าจะไม่มีการตั้งศูนย์ผู้ลี้ภัยถาวรจากเหตุปะทะกันระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับชนกลุ่มน้อยพร้อมกับยืนยันว่าสถานการณ์ขณะนี้เริ่มสงบลงแล้วนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะเราจะกลับไปติดตามบรรยากาศนะคะบริเวณชายแดนอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจากผู้สื่อข่าวของทีวีไทยค่ะคุณขวัญเรือนเอฟโอตอนนี้อยู่ในสายโทรศัพท์แล้วค่ะคุณขวัญเรือนคะค่ะคุณพิมพ์มนค่ะเสียงระเบิดรุ่นล่าสุดนะคะดังขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 11:20 นาทีค่ะซึ่งการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะพบว่าระเบิดลูกดังกล่าวนะคะตกเข้ามาในฝั่งไทยค่ะบริเวณรีสอร์ทแห่งหนึ่งใกล้กับโรงเรียนบ้านพระเจดีย์นะคะซึ่งเป็นจุดที่ก่อนหน้านี้ทางทหารพยายามที่จะรวบรวมผู้หนีภัยสงครามเข้าไปอยู่บริเวณนี้นะคะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายด้วยกันค่ะซึ่งถ้าหากว่ารวมกับตั้งแต่ช่วงเช้าที่เสียงระเบิดเริ่มดังขึ้นตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกานะคะขณะนี้มีผู้บาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดและบาดตายค่ะซึ่งเบื้องต้นก็จะเข้ากับทำการรักษาที่สถานีอนามัยบ้านพระเจดีย์สามองค์นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอำเภอสังขละบุรีค่ะซึ่งเท่าที่สอบถามกับนายจำรัดกลางน้อยนะคะในอำเภอสังขละบุรีนะคะบอกว่าปัญหาขณะนี้นะคะอยู่ที่การรวบรวมผู้หนีภัยสงครามให้ไปอยู่ที่จุดเดียวกันค่ะเพื่อง่ายต่อการดูแลแต่ว่าก็ทำได้ค่อนข้างลำบากค่ะเนื่องจากว่าขณะนี้มีผู้หนีภัยสงครามจำนวนมากค่ะแล้วก็เดินทางก็มาจากหลายทิศทางด้วยกันค่ะโดยเฉพาะเส้นทางเดินเท้าตามช่องเขาต่างๆนะคะทำให้ยากต่อการตรวจสอบค่ะส่วนบริเวณจุดผ่อนปลนณขณะนี้นะคะคนไทยส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ค่ะได้ย้ายไปอยู่ในตัวอำเภอสังขละบุรีตั้งแต่ช่วงยามนี้แล้วนะคะเหลือเพียงบางส่วนที่ดูแลทรัพย์สินแล้วก็ยังมีอีกบางส่วนที่เข้าไปบริเวณจุดผ่อนปลนค่ะตั้งแต่ช่วงเช้านี้แล้วก็แต่ว่ายังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าในจุดที่มีอาวุธสงครามมาตกในฝั่งไทยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะมันอยู่ใกล้จุดที่บ้านพระเจดีย์ใช่ไหมคะซึ่งเป็นจุดที่เราอพยพทางในส่วนของผู้หนีภัยสงครามมาใช่ไหมคะจุดที่โรงเรียนบ้านพระเจดีย์เป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ระบุนะคะว่าจะพยายามรวบรวมผู้หนีภัยสงครามมารวมที่บริเวณนี้ค่ะแต่ว่าตั้งแต่เกิดระเบิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาก็ทำให้ผู้หนีภัยสงครามนี้เข้ามาค่อนข้างกระจายค่ะก็คือจะมีจำนวนหนึ่งที่อยู่บริเวณนั้นแล้วก็กระจายกันไปอยู่ตามบริเวณโรงเรียนต่างๆที่อยู่รอบบริเวณนี้ค่ะถ้าอย่างนั้นคือมีแผนสำรองที่จะเคลื่อนย้ายกลุ่มผู้หนีภัยสงครามไปอยู่ในจุดอื่นไหมคะตอนนี้เท่าที่สอบถามกับท่านนายอำเภอสังขละบุรีก็คือตอนนี้คือกำลังพยายามที่จะรวบรวมอยู่ณจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าจำนวนผู้หนีภัยที่ค่อนข้างมีจำนวนมากแล้วก็เข้ามาจากหลายทิศทางกันแล้วก็จำนวนเจ้าหน้าที่ที่น้อยกว่าจำนวนผู้หนีภัยค่อนข้างมากก็เลยยังไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนว่าจะนำไปรวมอยู่ที่จุดไหนอะค่ะแต่ว่าช่วงเช้านี้ก็คือเบื้องต้นให้อยู่ที่บริเวณโรงเรียนบ้านพระเจดีย์ก่อนนะคะในเบื้องต้นคุณขวัญเรือนนะคะได้รายงานเมื่อช่วงเวลา 11 นาฬิกาบอกว่าคนที่สามารถข้ามมายังฝั่งไทยได้คือคนที่มีบัตรแรงงานต่างด้าวเท่านั้นใช่ไหมคะใช่ค่ะพอสถานการณ์รุนแรงขึ้นแบบนี้มีการปล่อยให้กลุ่มผู้หนีภัยสงครามกลุ่มนี้เข้ามาในฝั่งไทยได้ไหมคะใช่
ค่ะเท่าที่ตรวจสอบล่าสุดหลังที่เกิดระเบิดช่วงประมาณ 10 นาฬิกานะคะทหารบอกว่ายังมีบางส่วนที่ยังไม่สามารถที่จะปล่อยเข้ามาได้เนื่องจากว่าค่อนข้างยากต่อการตรวจสอบเกรงว่าจะมีผู้ปักปนเข้ามานะคะแต่ว่าสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ทางทหารก็จะนำตัวเข้ามารักษาค่ะค่ะเอาละค่ะเพื่อต้องสอบถามเท่านี้นะคะนั่นเป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่บริเวณชายแดนอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะในช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบที่